สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบอีกครั้งกับโชวี่หรือจอมเขียนนะฮะหายไปนานกับคลิป TOS EC นะครับผมหรือไปเล่นโมบายซะนะวันนี้เราจะมาอยู่กับบิลเมตาที่น่าจับตามองมากในช่วงนี้นะครับนั่นก็คือนักมวยเข็มผ้าบาบาเลียนครับหลายคนที่ดูคลิปนี้แล้วเป็นผู้เล่น TOS ก็คงจะร้องหาแหละ3 ทีติดนะครับอันดับแรกนักมวยเป็นเมตาเหรอว้าวและอันที่2ครับเทมผ้าติดเมตาด้วยสุดยอดครับแล้วก็บาบาเลียนนะครับอันนี้อาจจะไม่แปลกใจเท่าไหร่ถ้าเกิดคนมีพื้นฐานทางสายนักดาบอยู่แล้วนะครับโอเคสไตล์การเล่นของบิลนี้เป็นยังไงบรีฟง่ายๆสั้นๆนะครับบิลนี้เป็นบิลสายออโต้แอคแท็กนะครับใช่ครับคุณจะกดแซดเป็นหลักเลยนะฮะในการปล่อยให้นักมวยของคุณเนี่ยต่อยแยบต่อยแยบต่อยเตะอะไรก็ตามว่าไปนะฮะแล้วเราจะใช้ประโยชน์จากท่ามวยไทยที่ติดอาร์ตมวยโบราณในการสแปมสกิลผ่านการตีปกติให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนื่องจากการกดสกิลที่มันออโต้ออกมาผ่านอาร์ตมวยโบราณเนี่ยนับเป็นดาเมจการตีปกติดังนั้นเราจะใส่ของทั้งตัวนะครับที่เน้นดาเมจตีปกติให้แรงที่สุดเท่าที่จะแรงได้แล้วมันจะทำให้สกิลพวกนี้ที่จ่ายออกมาผ่านบัฟมวยโบราณเนี่ยแรงตามไปด้วยนั่นเองครับผมดังนั้นบิลนี้เลยจะปั้นตัวเป็นทางสายตีปกติทั่วไปเลยนะครับใครมีพื้นฐานเคยเล่นชาเพลนหรือ SR สามารถย้ายของมาเล่นบิลนี้ได้ทันทีนะครับผมบอกเลยว่าวินาทีนี้บิลนี้แรงมากๆเลยนะฮะและในทางกลับกันนะครับบิลนี้ค่อนข้างที่จะไม่เป็นมิตรกับมือใหม่และก็คือปั้นง่ายนะครับแต่ไม่เป็นมิตรกับมือใหม่นะฮะผมสรุปข้อเสียไว้ตรงนี้เลยเพราะอย่าลืมนะครับว่าบิลสายออโต้แท็กเนี่ยคุณจะต้องใช้อาร์คสวิฟต์นะครับใครที่เลือกอาร์คผิดมาหรือว่าเล่น SR แล้วดาเมจไม่พอใจสามารถย้ายมาเล่นบิลนี้ได้ทันทีแต่ใครที่ไปทางอาร์ค DY แล้วเนี่ยหากคุณจะย้ายมาเล่นบิลนี้นะครับอาร์คสวิฟต์ผมบอกได้อย่างเดียวว่าต้องมีนะครับคือคุณไม่สามารถฟูลซีเล่นบิลนี้แล้วเล่น RDY ได้เลยเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะดาเมจ180อยู่ที่อาร์คสวิฟต์นะครับถ้าติดแรงมากนั่นเองแล้วก็ชุดนะครับชุดที่ใช้จะเป็นชุดเซนโอนนะครับชุดของสายออโต้แท็กนะฮะที่ใส่4ส่วนนะครับชุดนี้สามารถบัฟดาเมจการตีปกติให้ได้แรงที่สุดถึง 400% ได้กันซึ่งเมื่อจับคู่กับอาร์คสวิฟที่ทำให้การโจมตีปกตินั้นออกดับเบิลได้เนี่ยจะทำให้ดาเมจตีปกติของเราแรงขึ้นมากครับส่วนทั้งสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังมึนงงว่าเอ๊ะที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดสกิลของทั้ง3คลาสกันเลยนะครับผมเอาละครับเรามาอยู่กันที่ด้านนอกเมืองแล้วนะฮะเพื่อมาสาธิตสกิลกันเช่นเคยนะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปนี้ยืดยาวจนเกินไปผมจะไม่ได้ลงรายละเอียดทุกสกิลแบบคลิป2022คลาสนี้เล่นยังไงนะฮะเพราะว่าตัวเทมเพลาแล้วก็ตัวบาบาเลียนเองเนี่ยมีหลายๆสกิลที่เราไม่ได้ใช้ผมจะหยิบมาแค่สกิลที่เราได้ใช้แน่นอนนะครับผมแล้วค่อยปิดด้วยท่าของนักมวยนั่นเองเริ่มกันที่บาบาเลียนเลยครับผมบาบาเลียนในปัจจุบันเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นคลาสดาเมจก็จริงแต่ว่าในปัจจุบันนะครับสกิลดาเมจของบาบาเลียนนั้นถือว่าเบามากจนไม่น่าหยิบมาใช้เลยครับผมดังนั้นเราจะสนใจเพียงแค่สกิลบัฟทั้ง2ท่าก็คือวอร์คลายและเฟนซี่เป็นหลักเลยคุณอัพแค่2ท่านี้ก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับคุณไม่ต้องสนใจท่าโจมตีท่าอื่นเลยต่อให้คุณอัพมาคุณก็ต้องโยนทิ้งออกจากช่องอยู่ดีนะครับมีท่าเดียวที่ผมพอใช้ได้ก็คือซิสเต็มครับที่จะเป็นการฟาดดาบไปด้านหน้าทำดาเมจ3 ฮิตแล้วก็ทำให้สตันนะฮะซึ่งท่านี้เนี่ยจะทำให้ใช้หากินได้ดีนะเพราะว่าสตันศัตรูด้วยโอกาส 100% เลยนั่นเองนะครับและค่อนข้างโดนมันวงกว้างด้วยสินะฮะแต่ดาเมจเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาเลยฮะยิ่งอันติคอสซิ่งที่เบามากๆเลยครับไม่แนะนำให้หยิบมาใช้นะฮะโอเคเรามาดูกันนะครับว่า2บัฟของบาบาเลียนทำอะไรได้บ้างเริ่มกันที่เฟรนซี่ก่อนนะครับผมขออนุญาตถอดโดยเวลาบาบาเลียนยิงกันนะเฟรนซี่นะครับเมื่ออัพมาคุณจะเห็นเป็นบัฟที่ไอคอนกลางจอแบบนี้นะฮะสีดำๆนี้นะครับคุณสมบัติก็คือมันจะเพิ่มดาเมจที่เราทำได้ครับผม 2% นะฮะอัพเพิ่มอาทิตย์เต็มทุกอย่างจะเป็น 3.2% นะครับ 2% ต่อ1สแต็กนะครับแล้วเมื่อเราทำการโจมตีศัตรูนะครับเห็นแน่ว่าสแต็กตรงนี้จะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับโดยถ้าเราตี1ฮิตเนี่ยมันก็จะเพิ่มทีละ1สแต็กเลยครับเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดเลขดาเมจออก1เลขคือได้1สแต็กเลยครับผมสามารถสแต็กได้สูงสุดอยู่ที่20สแต็กนะครับที่เลเวล10ซึ่งถ้าเกิดเรามีต่างหูที่บวกเลเวลสกิลนี้เนี่ยนะฮะ
บวก1เลเวลจะทำให้สแต็กได้เพิ่มขึ้นอีก2สแต็กนะครับแปลว่าบวก5เลเวลบวกเพิ่มได้อีก10สแต็กเลยนะฮะบวกดาเมจ 3.2% ต่อ1สแต็ก20สแต็กก็เท่ากับบัฟดาเมจ 64% ครับผมซึ่งดาเมจนี้เป็นดาเมจทุกแหล่งนะครับทั้งจากตีปกติแล้วก็ทั้งจากสกิลด้วยนี่เองทำให้บาบาเลียนจะเป็นคลาสสายบัฟที่ไปได้กับทุกคลาสของนักดาบนะครับเพราะว่าบัฟดาเมจ 60% ทำงานกับทุกท่าเลยนั่นเองแต่เนื่องจากบัฟ 64% นี้เป็นบัฟที่บวกกับบัฟดาเมจเปอร์เซ็นต์อื่นๆนะครับอย่างเช่นบัฟในชุดเกราะบัฟดาเมจเปอร์เซ็นต์ของคลาสอื่นทำให้เมื่อเอาไปส่งผลรวมๆกันแล้วเนี่ยถ้าเฟนซี่จะบัฟดาเมจโดยรวมให้เราได้ไม่ค่อยเยอะมากครับอยู่ที่แค่ประมาณ 10-15% เท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ที่สำคัญครับเฟนซี่เนี่ยเมื่อเราตีไปเนี่ยถ้าเกิดเราไม่ได้ทำการโจมตีอย่างต่อเนื่องนะครับสแต็กเฟนซี่จะค่อยๆลดลง1ขั้นทุกๆ2วินาทีดังนั้นเข้ากับสไตล์บาร์เบเรียนครับผมคุณจะต้องโจมตีตลอดเวลาครับเพื่อเลี้ยงบัฟนี้ให้ทำงานอย่างต่อเนื่องซึ่งสำหรับนักมวยแล้วไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับมาดูท่าที่2กันเลยดีกว่าครับท่านี้คือ War Cry ท่านี้เนี่ยจะเป็นการตะโกนเพื่อข่มขู่ศัตรูรอบตัวของเราครับแบบนี้นะฮะศัตรูจะติดดีบัฟครับลดพลังโจมตีกายภาพลงนะฮะ 16.8% นะครับถ้าเกิดเอาแบบทุกอย่างเต็มครับผมดังนั้นมันคือท่าที่เอาไว้เรียกมอนมาตีเราแล้วก็ลดพลังโจมตีลงเพื่อทำให้เราถึกขึ้นนั่นเองเมื่อเราเอาวอลคายเรียกมอนมารอบๆตัวเนี่ยจะทำให้มอนเข้ามารุมเราแล้วก็เราสามารถโจมตีพวกมันเพื่อเก็บสแต็กเฟอร์ซีเรียให้ได้มากขึ้นนะครับผมนอกจากนั้นนะฮะหากคุณใส่ไวโอล่าของดาบาเรียนนะครับที่ชื่อว่า Holding Rate นะครับนอกจากที่จะบวกทุกเลเวลสกิลของบาบาเรียนไป1เลเวลแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนวอลคายเป็นสกิลโจมตีครับผมทำให้แรงตะโกนเนี่ยทำดาเมจ3ฮิตนะครับประมาณ 27,000% ของเตอร์แบบนี้นะครับเป็นสกิลที่กว้างมากๆเรียกว่าเป็นแทนเสือโฮกขององค์เดียวเลยก็ว่าได้ครับผมโดนสูงสุดถึง20เป้าทำให้บาร์เบเรียนที่มีไวโอล่าเนี่ยจะเป็นท่าสายที่โจมตีสกิลหมู่ได้วงกว้างที่สุดของนักดาบนะครับผมคือคุณคิดเอาครับว่าสกิลนี้สกิลเดียวเนี่ยก็สามารถทำให้บาร์เบเรียนเนี่ยคุ้มค่ามากที่จะมาเล่นเป็นตำแหน่งซับดาเมจนะฮะแต่เนื่องจากบอสซัมเบเดอร์ที่อยู่ตำแหน่งเดียวกันเนี่ยมันจะไปซับทางด้านคลีดาเมจแล้วมีสกิลอื่นที่ใช้งานได้ดีกว่านะครับทำให้บาร์เบเรียนเนี่ยเป็นตัวเลือกรองในการเล่นในตำแหน่งคลาสที่3ของนักดาบนั่นเองเดี๋ยวดูอีกครั้งนะครับว่าวอลคลายพอติดเลเวลล่าเนี่ยกว้างแค่ไหนครับมันจะหายทั้งจอเลยนะครับ3-2ตามภาพนะครับAoE attack มันเยอะมากนะครับสำหรับเวโอล่าที่เลเวล4นะครับผลเลเวล4จะทำให้เฟนซี่เนี่ยบวกพลังโจมตีมากขึ้น 2.5% ต่อสแต็กซึ่งผลนี้บวกเพิ่มได้จาก attribute นะครับรวมเป็น 4% ซึ่งเอาไปบวกทับกับของเดิมเนี่ยนะครับ 3.2% จะทำให้เราได้พลังดาเมจมากขึ้นจาก 3.2 เนี่ยเป็น 7.2% ต่อสแต็กนะครับดังนั้น 7.2% เนี่ยพอบวกไป20 สแต็กจะมีค่าเท่ากับ 144% นะครับหรือแทบจะเรียกว่าเท่ากับชุดโอเวอร์โหลดเลทเลยก็ได้ครับถ้าคุณมีไวโอล่าเลเวล4ของบาร์เบเรียนเทียบเท่ากับคุณมีชุดโอเวอร์โหลดเลทใส่ตลอดเวลานะครับเท่าเลยนะครับเทียบเท่าเลยจริงๆนะครับดังนั้นบาร์เบเรียนจึงเหมาะสมกับยูรีมากกว่าเพราะว่าการที่เรามีไวโอล่าบาร์เบเรียนเลเวล4ใส่ทำให้เราเหมือนใส่ชุดโอเวอร์โหลดตลอดเวลาแต่เราไม่ได้ใส่ชุดโอเวอร์โหลดนะครับเราไปใส่ชุดเซนโอนนะครับแต่เนื่องจาก 144% มันเป็นบัฟเปอร์เซ็นต์ดาเมจเปอร์เซ็นต์นะครับบวกเพิ่มบวกทับกับอย่างอื่นดังนั้นก็ส่งผลจริงๆมันจะไม่ได้ดูเยอะแบบตัวเลขเท่าไหร่หรอกครับแต่ว่าสำหรับเบสิกแล้วเนี่ยมันบวกแบบไม่มีเงื่อนไขใดๆไม่มีดาวไทม์ขอแค่คุณตีเพื่อเลี้ยงสแต็กเฟอร์ซีได้เรื่อยๆแค่นี้ก็พอแล้วครับผมและเนื่องจากตัววอลคายและเฟนซี่ทั้งคู่อยู่แถว2ทั้งคู่นะครับต่างหูบาร์เบเรียนแถว2จึงบัฟทั้ง2สกิลเนี่ยให้ส่งผลได้ดีขึ้นอย่างมากเลยครับผมเฟนซี่ได้เพิ่ม5สแต็กนะครับจาก22เป็น20เป็น3.2นะฮะแล้วก็ตัววอลคายนะครับจะกดพลังโจมตีศัตรูมากขึ้นแล้วก็ทำให้เวโอล่าที่ตะโกนออกมาเนี่ยจะแรงขึ้นเพราะว่ามันสเกลตามเลเวลสกิลของวอลคายนี่ครับผมดังนั้นบาร์เบเรียนเนี่ยไม่ต้องใส่ใจอะไรมากมายเลยครับผมขอแค่ไปหยิบเวโอล่ามาใส่แล้วก็อัพแค่2ท่านี้ครับผมแล้วก็อาจจะอัพท่านี้มาสักนิดนึงเอาไว้ฟาดมอนเล่นหรือว่าฟาดเอาสตันนะครับเพื่อจะได้มีจังหวะให้เราโจมตีได้ดีขึ้นนั่นเองมาต่อกันด้วยสกิลของคลาสเทมพากันนะผม
เทมพลานะฮะสมัยก่อนคลาสนี้เท่านั้นถึงจะสร้างกิลด์ได้และเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับในปัจจุบันเทมพลาก็ยังคงตำแหน่งคล้ายๆเดิมเอาไว้อยู่ถึงแม้หัวหน้ากิลด์จะไม่ได้ฟิกว่าต้องเป็นเทมพลาเท่านั้นแล้วแต่เทมพลายังเป็นตัวซับกิลด์เลนหรือกิลด์วอร์ได้ที่ดีที่สุดอยู่นะครับด้วยบัฟที่ส่งผลทางกิลด์ไม่ใช่แค่ทางตีนะฮะแต่เนื่องจากอย่างที่เห็นเลยครับเทมพลามีสกิลโจมตีแค่ท่าเดียวแล้วเบามากครับนี่คือพอเท่าแสลงนะฮะมันจะเป็นการฟันดาบโจมตีไปด้านหน้า3 ครั้งแบบนี้สามารถใช้ได้กับทุกอาวุธนะครับแต่ว่าผมใส่ดาบ2 นิ้วนะเพื่อให้มันมีการโจมตีให้มันดูดีหน่อยนะครับผมสกิลที่เหลือของเทมพลาเนี่ยเป็นสกิลซัพพอร์ตหมดเลยครับซึ่งผมจะไม่ค่อยแนะนำให้อัพท่านะท่าที่เราจะเอามาใช้กับบิลนี้จะมีแค่2 ท่าเท่านั้นครับก็คือ Shield Charger แล้วก็ Flying Collar นะครับ Shield Charger เนี่ยจะเป็นการคราฟเสาป้องกันนะครับซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วินาทีเมื่อคราฟเสร็จแล้วเนี่ยมันจะมอบโล่ป้องกันที่รับความเสียหายได้ 60% ของพลังชีวิตสูงสุดไม่ใช่48นะครับที่ level 10นะครับอัพ enhance ทุกอย่างครบนะฮะหรือก็คือเราจะได้เลือดเทียมครึ่งหลอดเลยนั่นเองครับผมที่เป็นหลอดสีเขียวนะฮะนี่คือเลือดเทียมครับผมเมื่อมีดาเมจที่เราโดนโจมตีเข้ามามันจะเข้าเลือดเทียมเราก่อนเสมอแต่จำเอาไว้อย่างหนึ่งนะครับผลเลือดเทียมเนี่ยจะทำงานได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นแปลว่าถ้าสมมุติว่าแมทธิวบัฟเลือดเทียมอยู่นะครับของพระซับนะแล้วเราไปเคาะท่านี้อยู่เลือดเทียมจะไม่โผล่เลยนะครับอันนี้ต้องระวังนะฮะผมเตือนไปถึงพระซับด้วยนะครับที่แบบชอบแมทธิวหรือว่าชอบแจกโล่เลือดเทียมเนี่ยนะฮะก็คือหากเห็นเพื่อนมีเลือดเทียมท่าใดท่าหนึ่งทำงานอยู่นะครับอย่าไปบัฟซ้ำต้องรอให้เลือดเทียมนั้นหายก่อนนะครับแล้วค่อยบัฟเพราะไม่งั้นเนี่ยผลเลือดเทียมที่โยนไปอันดับที่2เนี่ยจะไม่ส่งผลอะไรเลยทั้งสิ้นนะฮะนี่คือท่าที่เลือดเทียมได้เยอะที่สุดในเกมครับก็คือครึ่งหลอดของเราเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็มันนับที่เลือดของตัวเรานะครับแปลว่าถ้าสมมุติว่าตัวเราเลือด 500,000 เนี่ยนะฮะเลือดเทียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ 250,000 แจกให้ทุกคนในตี้เลยนั่นเองครับดังนั้นคลาสนี้ถ้าเกิดทำคอนไว้เยอะๆก็จะแจกเลือดเทียมเยอะขึ้นนั่นเองแต่ไม่ต้องไปโฟกัสนะเพราะว่าพอเราเล่นเทมพลาเนี่ยค่าคอนจะได้เยอะเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับผมเลือดเทียมจะอยู่นานถึง1 นาทีเต็มนะครับแต่คูลดาวน์ท่านี้2 นาทีดังนั้นอัพไทม์มันไม่ค่อยดีมากครับ50-50ก็แต่หลักๆเนี่ยคือมันก็อยู่นานพอที่เราจะไร้กังวลไปได้พักใหญ่เลยนะครับผมแจกทั้งกิลด์นะครับแต่ว่าหลักๆคือเราเอามาใช้ในตี้เพราะว่าหนึ่งก็คือตัวเราอาจจะได้ใช้ด้วยเพราะว่าเราจะเป็นสายที่ต้องกินขาตายนะครับโดยเฉพาะนักมวยเนี่ยการที่เรามีเลือดเทียมครึ่งหลอดเนี่ยจะทำให้เราสามารถยืนตีเข่าเขย่าศอกได้อย่างต่อเนื่องโดยที่เราไม่ต้องหลบท่าของศัตรูเลยนั่นเองนะฮะท่าที่2ครับผม Flying Color ครับเป็นการปักธงไปที่พื้นนะครับซึ่งในเขตธงนี้จะทำการลดต้านทานคริติคอลของศัตรูลงและพร้อมกับบัฟค่าคริติคอลของเราเพิ่มขึ้นนะครับทั้ง2อย่างนี้ทำงานพร้อมกันทำให้คลาสนี้เนี่ยบัฟคริติคอลได้อย่างมหาศาลมากนะครับท่านี้เนี่ยบัฟคริติคอลได้อย่างรุนแรงสุดๆนะฮะบอกเลยนะฮะนี่นะครับจากเดิมที่คลิผม 6,400 นะครับบัฟไปเมื่อกี้คือขึ้นเป็น 9,800 เลย10,000เลยนั่นเองครับมีผลเยอะมากกับช่วงเลทเกมนะครับที่พอคลิของเราเนี่ยโดยทั่วไปจะอยู่ประมาณ 10,000 บัฟไป40 กว่าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ 15,000 นะครับทำให้เราคลิใส่ศัตรูได้ง่ายขึ้นพร้อมกันนั้นลดต้านคลิศัตรูด้วยนะครับซึ่งบอสช่วงเลทเกมเนี่ยต้านทานคริติคอลก็ถึง 10,000 เหมือนกันการหักไปครึ่งนึงเนี่ยจะทำให้การันตีว่าทั้งตีเราเนี่ยตีติดคริติคอลแน่นอนครับแม้กระทั่งกับบอสที่ต้านทานคริติคอลเยอะมากกว่ากับอย่างเมงกะพุนเนี่ยก็จะโดนตีติดคริง่ายๆเลยครับผมปักธงนี้นะครับระยะเวลาอยู่แค่15 วินาทีเท่านั้นนะครับแต่คูลดาวน์1 นาทีเต็มๆดังนั้นปักเฉพาะตอนที่มั่นใจว่าทั้งตีพร้อมถมดาเมจเข้าใส่เท่านั้นนะครับในบิลนี้นะครับเราจะปักธงก็ต่อเมื่อเราจะเริ่มทำการกดมวยโบราณนะครับก็คือปักธงปุ๊บกดมวยโบราณแล้วต่อยเลยนะฮะเพราะว่ามันอยู่แค่15 วินาทีเท่านั้นเองจริงแต่เป็น15 วินาทีที่สำคัญมากครับผมและเท่านี้เองครับผมบาร์เบเรียนกับเทมพลาเราจะใช้รวมกันแค่4 สกิลเท่านั้นนะฮะดังนั้นคนเล่นจอยเนี่ยสบายใจเลยครับว่าบิลนี้ใช้ช่องสกิลไม่เยอะเลยนะฮะบัฟก็มีแค่3 ท่านะครับก็คือบัฟกันโฮบัฟแบร์ของเบสิคาร์นะครับเทนบาเรียนนานๆกดทีลิเบเลตก็นานๆกดทีนะครับผมที่เหลือก็คือพวกปักธงกับพวกสร้างโลนี่ก็ตามสถานการณ์ล้วนๆเลยครับผมโอเคเราไปดูที่พระเอกของบิลนี้กันดีกว่าครับผมนักมวยเอาละครับมาดูกันที่สกิลของนักมวยกันนะฮะ
โชคดีนะครับที่เราต้องอัพทุกท่าของนักมวยนะฮะผมเลยไม่ต้องไปทำตัวใหม่นะครับนักมวยเป็นคลาสลับที่จะต้องไปทำเฟซบุ๊กนะครับแต่ปัจจุบันนั้นค่อนข้างง่ายขึ้นแล้วก็คือมันจะมีอีเวนต์ของเกมนะครับที่วนมาเรื่อยๆนะฮะซึ่งปล่อยครั้งนะครับที่อีเวนต์พวกนี้จะมีแจกกล่องเลือกใบปลดคลาสลับมาด้วยนะฮะดังนั้นใครที่อยากเล่นบิลนี้ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะต้องไปวิ่งคลาสลับนักมวยเองนะฮะก็อาศัยกิจกรรมนะครับเพื่อทำเฟซปลดคลาสลับไปก็ได้นะครับโอเคสกิลนะครับคือในท้ายที่สุดเราจะต้องอัพเต็มทุกท่านะครับคือคุณมีแต้มพิเศษทุกท่าเนี่ยก็มาลงที่นักมวยทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะว่าอย่างที่เราเห็นกันใน2คลาสที่แล้วนะครับก็คือเราใช้แค่2ท่านะของแต่ละคลาสเองนะฮะแต่นักมวยใช้ทุกท่าครับผมแต่ทีนี้เราจะอัพอะไรก่อนมาดูกันที่สกิลเลยครับนักมวยมีทั้งสิ้น6สกิลนะเป็นสกิลโจมตี4และเป็นปรับ2ครับเริ่มกันที่ท่าแรกครับผมรำมวยครับชื่อไทยเลยนะฮะก็ชื่อคลาสยังชื่อไทยเลยดังนั้นชื่อสกิลก็ชื่อไทยครับผมรำมวยเนี่ยจะเป็นการเปลี่ยนการโจมตีปกติของเราครับแล้วก็อนุญาตที่ทำให้เราสามารถใช้สกิลของนักมวยได้นะฮะจะคล้ายๆสกิลสแตนของคลาสคิลิกทั้งหลายนะครับกด1ครั้งนะครับนี่นะครับรำมวยแล้วก็เปลี่ยนท่ายืนปกติของเราครับแบบพร้อมชกเต็มที่เลยตีปกติของเรานะครับจะเป็นการต่อยแล้วก็เตะนะครับมันจะเป็นสุ่มนะฮะอาจจะเป็นต่อยได้เตะได้นะครับแล้วแต่นะฮะซึ่งการต่อยเตะของนักมวยเนี่ยจะค่อนข้างรัวนะครับก็คือกดแซด1ทีเนี่ยมันจะต่อยหรือเตะนะ2ฮิตเลยทีเดียวครับทำดาเมจได้งั้นอยู่นะฮะการอัพเลเวลสกิลของลำมวยจะทำให้ทุกท่านะครับตีเจาะเกราะด้วยนะครับแล้วก็ตีปกติเนี่ยจะเพิ่ม attack speed ตัวนักมวยเนี่ยจะมี attitude ที่เพิ่ม additional damage ให้กับเราเนี่ย 60% ของพลังโจมตีครับผมทำให้การตีปกติของนักมวยนั้นไม่ได้แย่ไปกว่าคลาสที่เน้นตีปกติอย่างSR หรือว่าชาเพลนเลยนะครับผมแต่เนื่องจากระยะโจมตีของนักมวยเนี่ยเขาค่อนข้างแคบดังนั้นเราไม่ได้โฟกัสกันที่ตีปกติของทุกมวยนะครับนั่นคือความรู้ในสมัยก่อนแต่ในปัจจุบันมันเปลี่ยนไปยังไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีนะครับผมอย่างที่เห็นเลยนะครับว่านักมวยเนี่ยมีสกิลโจมตีทั้งสิ้น4ท่านะครับผมเริ่มกันที่ท่าของแถวแรกกันเลยละกันนะครับเข่าลอยมันจะเป็นการกระโดดเอาเข่ากระแทกใส่หน้ามอนจะทำดาเมจที่7แบบนี้เลยนะฮะสะใจมากครับผมท่าต่อไปเลยครับผมอย่างรวดเร็วนะฮะเตะขาครับผมเตะป้าบสั้นมากครับแต่คือมันแรงมากๆครับแล้วเพื่อเทียบกับคูลดาวน์ที่อยู่แค่15วินาทีนะฮะทุกท่าของนักมวยครับจำง่ายมากครับคูลดาวน์15วินาทีนะฮะแล้วก็จะฮิตหนักๆที่2ที่ตรงนั้นเลยครับผมดังนั้นผมไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายครับบอกชื่อท่าแล้วก็กดให้ดูแค่นั้นแหละฮะต่อไปครับผมเตะตรงเตะอัดหน้าแบบนี้ถ้ามอนไม่ตายเนี่ยมันจะกระโดดลอยปึ้งนิดนึงแล้วก็เสียจังหวะนะครับเป็น4-4ต่อไปฮะศอกเฉียงครับผมเอาศอกกระแทกแล้วก็ทำให้ติดเลือดออกท่านี้แรงที่สุดใน4ท่าครับผมดังนั้นคอมโบของนักมวยเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรเลยฮะเข่าลอยเนี่ยนะครับจะปกติจะเป็นสกิลโจมตีหมู่นะฮะก็คือเอาเข่ากระแทกเนี่ยจะโจมตีเป็นแอเรียด้านหน้าเราไม่ค่อยกว้างมากใช่ไหมครับแต่เข่าลอยนะฮะจะมีอาร์ตที่ชื่อว่าเข่าตรงนี่นะครับผมทำให้เข่าลอยเนี่ยกลายเป็นสกิลล็อก1เป้าหมายนะครับจะเป็นการวาร์ปไปเข่าลอยใส่หน้าเขาแล้วก็สตัน15 วิเนื่องจากระยะวาร์ปเนี่ยค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับก็คือทำให้เป็นสกิลใช้เกินที่ได้ดีนะฮะแบบนี้นะฮะมอนอยู่ขอบจอนะครับผมกดทัสพุ่งแล้วเข่าลอยปึ้งนะครับเป็นท่าที่เอาไว้พุ่งเข้าประชิดแบบไม่ทันตั้งตัวที่ดีมากใน PVP นะฮะแต่มีใคร PVP ด้วยคลาสนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะแต่มันเอาไว้เปิดคอมโบได้อย่างดีครับก็คือแบบมอนอยู่ระยะไกลหรือแบบบอสพุ่งหนีนะครับเราก็สามารถเข่าลอยเข้าประชิดตามต่อได้เลยครับแล้วก็กดท่า3แค่นั้นเองนะฮะสกิลโจมตีของนักมวยจึงเข้าใจง่ายมากๆเลยครับผมเราไปดูกันที่อันตีของนักมวยครับอันตีของนักมวยเนี่ยชื่อว่ามวยไทยนะครับโดยในรูปแบบปกติเนี่ยมันจะเป็นบัฟนาน30 นาทีนะครับที่เพิ่มดาเมจสกิลของทุกท่าของนักมวยนะครับก็คือกดบัฟแล้วก็ปล่อยลืมนะฮะก็คือทำให้ทุกท่าของนักมวยแรงขึ้นใช้ง่ายมากแค่นั้นเองครับผมมวยไทยแต่ปัจจุบันนะครับเราไม่ได้ใช้ในรูปแบบนี้ครับผมมวยไทยมีรูปแบบหนึ่งก็คืออาร์ตมวยโบราณเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเปลี่ยนรูปแบบสกิลของมวยไทยไปอย่างสิ้นเชิงครับผมจากบัฟ30 นาทีกลายเป็นบัฟ20 วินาทีแทนนะครับแต่ใน20 วินาทีนี้ที่เรากดนะครับ
การตีปกตินะครับจะเป็นการสุ่มใช้สกิลของนักมวยออกมาแบบออโต้นะครับแต่ต้องต่อยโดนเป้าหมายนะเนี่ยถ้าอย่างผมต่อยลมแบบนี้ไม่โดนนะครับโอเคเดี๋ยวผมย้ายไปที่ห้องฝึกไฮแลนเดอร์ให้ดูนะจะได้ดูว่ามันใช้สกิลออโต้ออกมาให้ดูเป็นยังไงครับมาอยู่ในที่ห้องฝึกของไฮแลนเดอร์นะครับมาดูกันนะครับว่าพอผมกดอาร์ตโบราณเนี่ยมันตัวสกิลมาเป็นไงบ้างนี่นะครับนี่นะฮะนี่คือมันใช้สกิลออโต้ออกมานะครับสกิลที่ออโต้มันนั้นจะมีแค่3ท่านะฮะก็คือศอกเฉียงเตะตรงเตะขานะครับจะไม่มีเข่าลอยนะครับเข่าลอยจะไม่โดนออโต้ออกมาครับและสกิลที่ออโต้มานี้จะออโต้ออกมาแบบที่ไม่มีคูลดาวน์นะครับก็คือมันจะไม่ไปทับคูลดาวน์ของเดิมที่เรามีอยู่นั่นเองนะฮะก็คือใช้ออกมาออโต้ด้วยตัวมันเองเลยนั่นเองและคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของสกิลที่ใช้ผ่านมวยโบราณนะครับก็คือมันนับเป็นดาเมจตีปกติแต่ใช้แฟกเตอร์สกิลนะเนี่ยนะครับคือเหมือนเราตีปกติด้วยความรุนแรง 18,000% นะครับเมื่อเทียบกับตีปกติที่ต่อยแค่ 64% นะครับเริ่มเห็นอะไรลางๆแล้วใช่ไหมครับว่าทำไมดูนี่เก่งใช่ครับผมมวยโบราณนะครับจะทำให้ทุกสกิลที่ใช้ผ่านการออโต้ด้วยผลมวยโบราณนับเป็นดาเมจตีปกติครับแล้วบวกไฟนอลดาเมจเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะแล้วถ้าสมมุติว่ามันออโต้ออก2เฉียงครับ2เฉียงทำดาเมจ 20,000% นะครับดูเบาๆนะเมื่อกี้กับคูลดาวน์15 วิแต่ถ้า2เฉียงนี้นะครับใช้แบบออโต้มันนับเป็นดาเมจตีปกติคือเซนโอดบัฟดาเมจมันได้ 400% ครับไม่พอครับมันมีโอกาสติดอาร์คสวิปครับซึ่งแปลว่าถ้าเกิดมันติดอาร์คสวิปเนี่ยนะฮะมันเบิ้ลดาเมจ3 เท่านะครับพร้อมกับว่าถ้าศอกเฉียงใช้ออกมาแบบออโต้ผ่านมวยโบราณเนี่ยนะครับจากดาเมจ 20,000% มันจะพุ่งไปเป็น 80,000% ขั้นต่ำนะครับขั้นต่ำนะที่เซนโอ5 สแต็กนะและถ้าติดอาร์คสวิปมันจะเด้งไปเป็น 240,000% แบบไม่มีคูลดาวน์ใช่ครับนี่คือความเก่งที่แท้จริงของบิวนักมวยนะฮะก็คือการที่มันสามารถจ่ายสกิลที่ดาเมจมหาศาลได้มากโดยที่ไม่เสียคูลดาวน์สกิลเลยคูลดาวน์อยู่ที่แค่ท่ามวยโบราณท่าเดียวครับผมซึ่งมันทำให้เล่นง่ายมากเพราะว่าเราจะรู้ได้ทันทีว่าเมื่อไหร่คือจังหวะที่เราจ่ายดาเมจก็คือตอนไหนครับตอนที่เรามีมวยไทยเปิดครับดังนั้นการเล่นบิวนี้ที่สำคัญจึงมีแค่อย่างเดียวครับผมคือบัฟทุกอย่างให้ครบครับผมกดวอลคายปักธงครับแล้วก็อาจจะมีการเรียงบัฟเซนโอให้ได้5 สแต็กครับผมจากนั้นพอทุกอย่างครบถ้วนครับกดมวยโบราณแล้วต่อยเลยเท่านี้ก็เอนจอยเลยครับว่ามอนทุกอย่างที่ขวางหน้าเนี่ยจะโดนต่อยหายแน่ๆครับในช่วง20 วินาทีอารมณ์ประมาณนี้นะครับผมสำหรับบิวนักมวยสาย AA ที่เล่นอยู่ในปัจจุบันและเหตุผลว่าทำไมมันถึงเมตานะครับก็คือมันคอมโบกันที่ของเกียร์และทุกอย่างรวมๆกันเพื่อจ่ายดาเมจออกมาได้เยอะที่สุดนะฮะแต่หลายคนก็อาจจะสงสัยอุ้ยมันอยู่แค่20 วินาทีเองแถมคูลดาวน์มันตั้ง1 นาทีอัพไทม์มันน้อยมากๆเลยนะจ๊ะแต่นะครับคุณรู้หรือไม่ว่าการใช้สกิลใดๆก็ตามของนักมวยเนี่ยจะลดคูลดาวน์ท่ามวยโบราณได้3 วินาทีนะครับแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยคูลดาวน์ของมันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเล่น20 วินาทีเนี่ยคูลดาวน์จะเหลือ40ใช่ไหมครับเราเล่น4 สกิลของนักมวยเนี่ยนะครับมันจะตัดคูลดาวน์ไป3 6 9 12 วินะครับจากนั้นรออีก15 วินาทีเราจะตัดได้อีก12 วินาทีนะครับรวมแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยมวยโบราณเนี่ยนะครับดาวไทม์มีคูลดาวน์จริงๆแค่16 วินาทีครับตามไม่ทันใช่ไหมที่ตามผมนะครับผมกดให้ดูเลยก็ได้ดูคูลดาวน์ไปตามผมนะเริ่มบัฟนะครับสมมติผมต่อยโป๊กอะไรไปตามเรื่องนะฮะ20 วินาทีนี้นะครับก็คือต่อยให้เสร็จนะครับคูลดาวน์ของมวยไทยเนี่ยจะอยู่หรือจะเหลือ40 วินาทีนั่นคือบัฟหมดใช่ไหมครับต่อยปึ้ง4 3 2 1จากนั้นรัวทุกท่าของนักมวยทั้ง4 ท่านี่ครับคูลดาวน์หายไปแล้ว12 วินาทีนะฮะและเนื่องจากคูลดาวน์ทุกท่าของนักมวยนะครับคือ15 วินาทีดังนั้นก่อนที่ท่านี้จะวนกลับมาใช้ได้เราจะวนทุกอย่างได้1 รอบครับผม3 2 1 1 2 3 4เรียบร้อยครับวนกลับมาแล้วดังนั้นเวลารอจริงๆที่เราจะไม่มีมวยไทยให้เล่นเนี่ยคือ16 วินาทีนะครับผมอัพไทม์20 วิดาวไทม์16 วินาที
สำคัญมีแค่อย่างเดียวครับผมคือพยายามเก็บสกิลของนักมวยเอาไว้ตัดคูลดาวน์ของมวยไทยได้มากที่สุดนะฮะด้วยกลไกการลดคูลดาวน์นี้ทำให้เรามีสกิลนี้จ่ายได้ต่อเนื่องมากๆครับผมคือเล่น20รอจริงๆแค่ประมาณ30แค่16 วินาทีครึ่งต่อครึ่งเลยนะส่วนทางด้านการอัพสกิลนะครับถ้าคุณมีแค่45แต้มในช่วงต้นเกมนะฮะคุณอัพลำมวยแค่1แต้มก่อนนะครับผมอัพแค่1แต้มก่อนนะจากนั้นครับผมเตะตรงศอกเฉียงเตะขาเตะตรงศอกเฉียงเตะขา10เต็มนะครับ35แล้วก็มวยไทยเต็ม5นะครับดังนั้นแต้มบังคับเนี่ยจะเป็น36แล้วนะฮะแต้มเหลือลงเข่าลอยครับผมจะได้9แต้มนะครับจากนั้นแต้มเสริมนะครับเอาไปลงเข่าลอยให้เต็มแล้วค่อยมาปิดท้ายที่หลับมวยนั่นเองครับผมมาดูทางด้านการใส่ของการใส่การ์ดแล้วก็การจัดชุดอะไรกันบ้างนะครับผมไวโอล่าของนักมวยนะฮะที่ผมลืมพูดถึงก่อนอันนี้นั้นมีชื่อว่าบอลเลียสนั่นเองครับผมผลของมันเนี่ยจะทำให้บวกเลเวลทุกสกิลของนักมวยไปเนี่ย1เลเวลนะครับผมและเพิ่มการระบบการเล่นสแต็กแบบพิเศษของมวยนั่นเองครับผมหลักการทำงานของมันแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเมื่อเราใช้สกิลโจมตีใดๆก็ตามของนักมวยนะครับรวมที่นับแบบออโต้ออกมาจากการใช้มวยโบราณด้วยนะนี่นะครับเห็นไอคอนตรงนี้ไหมครับนี่คือไอคอนของบอลเลียสนะครับอันนี้คือแอดออนนะครับที่เอามาแท็กว่ามันดูง่ายแค่ไหนนะครับผมขออนุญาตเอามาใช้เพราะว่าทุกท่านที่ได้ชมเนี่ยจะได้รู้เป็นหลอดเข้าใจง่ายๆมากกว่านะครับผมเวลาเราใช้สกิลโจมตีใดๆก็ตามของนักมวยนะครับสแต็กนี้จะได้เพิ่มขึ้น1สแต็กครับต่อยลมก็ได้นะครับผมเนี่ยได้นะครับต่อยลมได้เลยนะครับเมื่อเราเก็บสะสมครบ12สแต็กเราจะสามารถใช้ท่าพิเศษที่ชื่อว่าพยัคฆ์อรุณออกมาได้นะครับผมผมขอเวลาสักนิดเพื่อเก็บสแต็กให้ครบเนื่องจากสกิลนักมวยโจมตีมี4ท่านะครับคูลดาวน์15วิใช่ไหมครับดังนั้นเราต้องวน3เซตกว่าจะใช้พยัคฆ์อรุณได้1รอบทำให้สายนักมวยสกิลเนี่ยปัจจุบันเลยไม่ค่อยเก่งนะครับแต่นักมวยที่ใช้มวยโบราณเนี่ยมันมีสกิลที่ใช้ออโต้ผ่านเนี่ย20วิจะออโต้มาได้ประมาณ6สกิลนะครับผมทำให้เราสามารถเล่นพยัคฆ์อรุณได้บ่อยมากขึ้นนั่นเองนี่นะครับครบ12สแต็กนะครับเวลาจะใช้พยัคฆ์อรุณให้กดสกิลลำมวยอีกรอบครับผมมันจะเป็นการใช้ท่าพิเศษที่จะเป็นการต่อย10คอมโบเพื่อปิดฉากแบบสวยๆแบบนี้ครับในระหว่างที่เราใช้ท่าพยัคฆ์อรุณนะครับเราจะต้านทานดีวับทุกอย่างลดดาเมจที่ได้รับ 70% แล้วต่อยมอนโดนอย่างกว้างมากๆครับผมดาเมจสกิลพยัคฆ์อรุณนะครับให้คิดง่ายๆครับผมคือเอา4ท่านี้บวกกันเลยครับ1 2 3 4แค่นั้นเลยครับนั่นคือดาเมจสกิลของพยัคฆ์อรุณนะฮะดังนั้นจึงสำคัญมากๆครับที่ว่าเราจะต้องอัพท่าของนักมวยให้เต็มทุกท่าและควรลงอัตติให้เต็มทุกท่าด้วยเหมือนกันนะครับผมอาจจะมียกเว้นเข่าลอยหน่อยเพราะว่าไม่ได้มีผลต่อดาเมจของพยัคฆ์อรุณเยอะขนาดนั้นนะฮะและที่เลเวล4ของไวโอล่านี้นะครับจะทำให้ไฟนอลดาเมจของทุกท่าของนักมวยแรงขึ้น 30% นะครับผมการที่ไฟนอลดาเมจสกิลของนักมวยแรงขึ้นทำให้การที่มันใช้ออกมาแบบออโต้ผ่านท่ามวยโบราณก็แรงเช่นเดียวกันดังนั้นไวโอล่านักมวยจริงคุ้มค่าที่จะทำขึ้นเลเวล4ครับผมในแง่นี้เนื่องจากในแง่ของบิลเนี่ยนะครับเนื่องจากดาเมจหลักของเรามาจากมวยโบราณนะครับไม่ใช่พยัคฆ์อรุณดังนั้นพยัคฆ์อรุณเนี่ยจึงไม่ใช่ดาเมจหลักของบิลนี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็นก้อนดาเมจที่น่าสนใจแล้วก็คือมองข้ามไม่ได้นะครับค่อนข้างแรงเลยแหละแล้วความที่มันโดนมอนเยอะครับเอาไว้เคลียร์มอนได้ดีนะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับว่าจุดอ่อนอย่างหนึ่งที่เราจะเห็นได้ชัดของการที่เล่นคัสคอมโบนี้ก็คือตอนที่เราเปิดอาร์ตมวยโบราณเนี่ยเราจะไม่อยากเคลื่อนที่ครับผมเพราะเรามีเวลาแค่20วิในการจ่ายดาเมจทั้งหมดที่เรามีนะครับแปลว่าถ้าเกิดเราเจอศัตรูที่เคลื่อนที่ไวๆหรือหนีนะครับเรามีสกิลไล่ตามอย่างเดียวเลยคือเข่าลอยนะฮะซึ่งถ้าเกิดเข่าลอยแล้วมันตามไม่ทันหรือว่าบอสมีสกิลที่บังคับให้เราจะต้องเดินออกจากแอเรียเนี่ยนะฮะมันคือการเสียดาเมจเลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปคือบิลนี้นะครับจังหวะการทำดาเมจของเรา90%ทั้งหมดรวมอยู่ที่ท่ามวยโบราณท่าเดียวดังนั้นสำหรับมือใหม่นะครับการหาจังหวะกดมวยโบราณให้ได้ต่อยเต็มเซตเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากนะฮะแล้วเป็นที่มาว่าทำไมคนถึงเลือกคลาสเทมพากันเพราะว่าเทมพาเนี่ยมอบตัวเลือกที่เซฟที่สุดให้คุณก็คือมอบโล่ป้องกันให้คุณเองครับโล่ที่ได้เพิ่มมา 250,000 เนี่ยมากพอที่จะทำให้
ต่อยได้เต็มเซตโดยที่ไม่ต้องหลบอะไรเลยนะฮะแต่ถ้าคุณอยากได้ดาเมจที่เพิ่มขึ้นตัวเลือกอีกอย่างที่เป็นไปได้ก็คือแทนเทมพ่าด้วย Blossom Breaker นะครับแต่วิธีนี้จะเล่นเสี่ยงกว่าแล้วก็โรเทชันอะไรก็จะบีบมากกว่านั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณเล่นเทมพ่าข้อดีที่คุณได้ก็คือสบายถึกและที่สำคัญครับสายจอยเล่นได้นะฮะอย่างที่เห็นเลยครับว่าเราใช้สกิลน้อยมากๆเลยนะครับก็คือ4 8 12นะครับก็คือสายจอยเก็บได้ครบพอดีนะครับกลับมาที่การทำของนะครับอาวุธนะครับจริงๆไม่ฟิกนะครับคือนักมวยไม่ล็อกอาวุธเทมพ่าไม่ล็อกอาวุธบาร์บาเรียนไม่ล็อกอาวุธแล้วคุณจะเล่นอะไรก็ได้ครับแต่ผมจะแนะนำว่าให้ใช้ดาบ2 มือนะครับเพราะว่ามีพลังโจมตีที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเพื่อคุณเปลี่ยนใจไปเล่นอย่างอื่นนะครับ นะมันก็จะตั้งต้นได้อย่างง่ายกว่าเองนะครับผมการทำออฟเนี่ยให้ทำออฟหรือสายกายภาพทั่วไปเลยนะฮะก็คือ2 เขียว1 ม่วง 1 ฟ้าครับผมจัดคลิหรือจัดแมนขึ้นกับการบาลานซ์สเตตัสของคุณนั่นเองเนื่องจากหากเล่นเทมพ่าเนี่ยเทมพ่ามีปักธงที่บัฟคริติคอลให้กับเราเยอะมากดังนั้นอาจจะไม่ต้องโฟกัสทางด้านคริติคอลสักเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าแม่นยำเนี่ยก็คือตามคอนเทนต์นะฮะก็คือถ้าเกิดเป็นตัวแรกที่อาจจะต้องลง Memory of Flame เนี่ยแมนควรจะถึง 4,000 นะครับผมอันนี้ 2,800 ครับลง Memory อาจจะมีต่อยวืดบ้างแต่ว่าอาศัยจำนวนต่อยเยอะเข้าเป็นหลักนะครับผมประดับนะครับประดับใช้สายกายภาพนะฮะก็คือพิทิสนั่นเองครับผมแต่ก็มีคนที่เล่นประดับสาย Predatory หรือ Additional Damage แล้วก็เวิร์กเหมือนกันนะครับผมดังนั้นก็เล่นได้นะครับชุดนะครับชุดจัดแบบกายภาพทั่วไปเลยนะตัวนี้ผมเอามา Anti Boss Move นะครับต่อยจบงานไวดังนั้นเลยเอาออฟแดง TBS มาด้วยนะฮะชุดเซตนะครับจะต้องใส่เป็นเซนโอเท่านั้นนะครับไม่ใช่โอเวอร์โหลดเลยนะครับของทุกอย่างค่อนข้างล็อกสเปคนะครับไม่สามารถย้ายของมาจากสายปกติแล้วมาเล่นแบบโอเวอร์โหลด RPY แบบนี้ไม่ได้เลยนะครับผมอย่างที่บอกไปว่าดาเมจทุกอย่างที่ต่อยตอนมวยโบราณเนี่ยนับเล่นดาเมจตีปกตินะครับแต่โอเวอร์โหลดเลยปรับดาเมจสกิลทำให้มันไม่มีผลกับคอมโบนี้เลยถ้าเกิดคุณย้ายของมาจากแบบนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นนักมวยสายสกิลแทนและแนะนำให้อัพมวยไทยแบบปกตินะครับไม่แนะนำให้เปิดอ่านมวยโบราณนะฮะดังนั้น3อย่างที่ล็อกสเปคมากๆเลยจริงๆครับอันดับแรกครับซาวิน2ที่ชุดเซนโอครับผมและ3เข็มขัดครับเข็มขัดเนี่ยจะมีบวกไฟนอลดาเมจของBasic Attack นะครับสูงสุดคือ 150% อันนี้คือชิ้นที่ผมหาได้สวยมากๆคือได้ 149% เลยนะฮะทำให้การต่อยปกติแล้วเนี่ยแรงขึ้น 2.5 เท่าครับผมเป็นตัวคูณดาเมจที่สุดยอดมากๆในช่วงเลทเกมครับผมและเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้บิลนี้ชนะเมตาเก่าอย่างนักมวยปล้ำได้นะฮะคือเข็มขัดเนี่ยส่งผลเยอะมากครับผมต่างหูนะครับตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ต่างหูเฉพาะนะครับแต่ถ้าเกิดคุณหาต่างหูเฉพาะใส่ได้นะครับที่ผมจะแนะนำก็คือ1บาร์เบอรี่แถว2หรือนักมวยแถว3นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งหรือนักมวยแถว2ก็ใช้ได้เช่นกันครับผมคือขอแค่เป็นบวกสัก4เวลขึ้นไปก็จะใช้ได้หมดเลยครับเป็นนักมวยหรือบาร์เบอรี่นะจ๊ะการ์ดครับผมเนื่องจากการต่อยเตะทั้งหมดของนักมวยเป็นสไตร์นะครับผมดังนั้นแน่นอนครับว่าใส่การ์ดมาสเตอร์ของคลาสเรานะฮะก็คือนักมวยมาสเตอร์ครับที่ขนมของเรานั่นเองนะฮะการ์ดแดงนะครับใส่3ใบเลยนะครับบวกดาเมจสไตร์ 30% การ์ดเขียวครับลาชัวนะครับซอสแมนมาสเตอร์3ใบบวกสเตน40นะครับการ์ดฟ้านะครับถ้าเกิดคุณใช้จากอัลบั้มนะครับให้ใช้เฟลิเซีย3ใบครับลดดาเมจบอสนะครับหรือถ้าเกิดมีนูเอลโซล่าก็ใช้นูเอลโซล่าครับจะดีกว่านะฮะการ์ดม่วงนะครับผมแนะนำใบแรกคือสโตนเวลนะครับทำให้ลดดาเมจที่ได้รับเนี่ย10% นะครับโดยจะเป็นโอกาสเมื่อโจมตีเนื่องจากคลาสนี้ตีรวมมากๆดังนั้นบัฟนี้ติดง่ายมากเลยครับผมใช้ใบเดียวก็พออีกการที่อาจจะแนะนำก็คือเวลพีนะครับบัฟมูฟสปีดแล้วใบสุดท้ายก็อาจจะแนะนำเป็นเกสซิ่งโกเลมนะครับการ์ดพองหาอะไรใส่ก็ได้ครับแล้วแต่นะฮะไม่ค่อยฟิกนะครับหาบูตาใส่ได้ก็ใส่บูตาเลยครับผมการ์ดก็อดเด็ดนะครับจะใช้ของแมปบาบิลสกอตซิงนะครับรู้สึกจะชื่อว่าอาร์เทจ้านะครับทางด้านแอตบิวนะครับก็เป็นสินค้านะครับ 200,000 แต้มนะฮะกลางโฮแบร์ครับเสร็จแล้วข้ามได้เลยอาจจะมีอัพอาร์ทัชอันนี้ไม่บังคับนะครับมีก็ดีเอาไว้ประชิดได้ง่ายขึ้นลิเบอเรตเอาไว้เก้นเนี่ยมันอยู่แค่12 วิครับผมทำให้มันค่อนข้างใช้ยากครับผมคือถ้าเกิดสะดวกใช้ก็ใช้ไม่สะดวกใช้ก็ไม่เป็นไรครับไม่ค่อยมีผลกระด้างขนาดนั้นใช้ดาเมจเพิ่มขึ้นมาแค่ประมาณ 3-5% เองนักมวยแล้วผม
เต็มทุกท่าที่อัพได้จริงนะครับผมคือนักมวยเนี่ยสำคัญทุกอย่างแต่ละมวยไม่ต้องไปโฟกัสกันมากนะครับผมถึงแม้ว่ามันจะเสริมการโจมตีปกติของเราแต่ดาเมจจริงๆของเรามาจากมวยโบราณนะครับที่เราหวังออโต้สกิลออกมาจากมวยโบราณนั้นเราจะต้องอัพแอททิทูดของสกิลให้เต็มนะครับเพื่อให้แฟกเตอร์สกิลแรงที่สุดเพราะว่าเวลาออโต้แคสออกมามันก็จะแรงตามด้วยนะฮะเทมผ้านะครับผม200,000 แต้มอัพคงแน่นอนครับเต็มเทนมาสเตอรี่ครับอัพไว้แต่ต้องปิดนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยครับก็คืออัพแค่ให้มันผ่านเกณฑ์600,000 แต้มก็พอครับผมที่คุณรีไฟจริงๆมีแค่ชิลชาร์จกับปักธงที่ต้องเต็มที่เหลือคืออัพอะไรก็ได้ก็อัพครับแค่ให้มันผ่านเกณฑ์ 100%บาร์บาเรียนครับผมอาร์ตเลเทอร์มาสเตอรี่อันนี้สำคัญนะครับผมอัพ10 ขั้นจะทำให้เพิ่ม Final Damage เลยครับ 10% ขอให้คุณใส่ชุดเลเทอร์ซึ่งคลาส Damage ทุกตัวในเกมนี้ก็ใส่อยู่แล้วนั่นเองนะครับแน่นอนครับว่า3ท่าที่เราอัพมาครับ Frenzy Wall Climb อะไรพวกนี้นะครับเสียซึมด้วยก็ Attitude 100 ไปเลยนะครับใช้ง่ายนะฮะต้องการแค่ 200,000 แต้มเท่านั้นเองเรียกว่าเป็นคลาสที่ค่อนข้างประหยัด Attitude เลยแหละครับผมทางด้านมงกุฎนะครับมงกุฎก็จัดแบบกายภาพทั่วไปเลยครับผมเจมเขียวครับถ้าเกิดใครดรอปเดโมนิกมาได้ก็ใส่นะครับถ้าเกิดไม่มี Sword of Ruler ก็เก่งไม่แพ้กันครับผมอาจจะต้องเปิดปิดบ่อยหน่อยเจมม่วงนะครับถ้าเกิดดรอปรีทอลมาก็ใช้รีทอลนะครับแต่ผมยังไม่เคยได้สำเร็จนะฮะต้องใช้ Determination ก่อนส่วนเจมดำนะครับสไตรค์ดาเมจใส่ได้เลยครับผมหรือบางคนที่เล่นสายระดับอีลิทให้ใส่ Additional Damage แทนครับผมก็หมดก๊อกแล้วนะฮะทั้งหมดเลยนะครับที่ใช้ไปแล้วก็ผมมีทริคอย่างหนึ่งนะฮะก็คือหลังจากที่คุณจัดของทั้งหมดในตัวแล้วเนี่ยเนื่องจากของทั้งหมดที่ใส่นี้ใส่เหมือนกับสายกายภาพออโต้แท็กทุกตัวในเกมนะครับผมแปลว่าเราสามารถจัดของทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ไปคราฟของงูมาสัก 2-3 ชิ้นนะครับแล้วใช้กล่องรีเซ็ตแพ็คให้เป็นประโยชน์นะฮะเซฟออฟเก็บเอาไว้แล้วเก็บไว้ในทางรวมครับผมคุณสามารถ copy off แล้วก็ใช้ประดับใช้อาร์พวกนี้เนี่ยในการเล่น SR นะครับเล่นชาร์ปเลนกายภาพรวมไปถึงคลาสใหม่ที่ใกล้เข้ามาอย่างจากัวก็ใช้ออปชันเซตแบบนี้หมดเลยนะครับแปลว่าถ้าเกิดคุณทำนักมวย AA มาเนี่ยคุณใน ID คุณเนี่ยสามารถงอกตัวเพิ่มได้อีก4คลาสนะครับก็คือชาร์ปเลน AA นะครับSR นะครับแล้วก็จากัว AA นะครับซึ่งผมคิดว่าจากัวน่าจะใกล้อัปเดตเข้ามาแล้วล่ะครับในช่วงเวลาที่ผมทำอยู่มานี้นะฮะก็เป็นอันจบนะครับสำหรับคลิปการรีวิวไกด์แนะนำบิลนี้นะฮะนักมวย AA นั่นเองครับผมก็สรุปอีกครั้งนะครับสำหรับข้อดีข้อเสียครับข้อดีเลยคือใช้ปุ่มสกิลน้อยมากเพราะดาเมจหลักมาจากการตีปกติครับผมมีบัฟที่ดีให้กับทั้งปาร์ตี้นะครับผมแจกโล่นะครับปัดธงนะครับแล้วก็ตัวเองถึงมากครับผมถ้าเกิดรวมบัฟอาหารเนี่ยเลือด 500,000 แน่นอนครับตายยากมากๆเลือด 500,000 แล้วมีโล่ป้องกันอีก 250,000 ครับผมมีใครถึงกว่าใครเนี่ยข้อเสียก็คือฟาร์มอาจจะไม่ได้ไวครับจากดีเพราะว่าความที่มันค้าที่ถึงมากๆเนี่ยทำให้เราสามารถต่อยเก็บมอนไปได้เรื่อยๆเลยครับผมสบายในช่วงของเกมและข้อเสียอย่างที่2เลยครับก็คือต้องการไอเทมเฉพาะนะฮะคือมันใช้ของไม่เหมือนกับสายดาเมจ180ในเกมครับผมทำให้หากคุณที่เป็นมือใหม่เลือกที่จะมาทางคลาสนี้แล้วเนี่ยตัวเลือกของคุณที่จะเปลี่ยนใจเนี่ยจะมีน้อยมากๆครับผมก็คือมาทางนี้ต้องไปให้สุดทางหรือต้องรีบฟาร์มเก็บอาร์คใหม่ให้ได้ครับผมเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นชุดโอเวอร์โหลดหรืออาร์คดีวายเนี่ยก็ถือว่าทำยากสำหรับมือใหม่ทั้งนั้นเลยชุดเนี่ยอาจจะเปลี่ยนง่ายหน่อยเพราะว่ามีกล่องรีเซ็ตให้แต่อาร์คเนี่ยเลือกแล้วเลือกเลยนะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลือกนะถ้าสมมติว่าใครเลือกอาร์คอีกมาก็ลองมาเล่นบิลนี้ดูได้นะครับน่าจะแรงภูมิใจหลายคนเลยแหละครับผมก็คลิปนี้ก็น่าจบแค่เท่านี้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะครับทุกท่านไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ